ส่วนเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้บทความของเปลวสีเงินว่าด้วยเรื่อง10,000ไม่ลื่นคอนะจ๊ะนี่คือชื่อบทความแล้วภาพประกอบเป็นภาพของรัฐมนตรีช่วยนะฮะคุณจุลพันธ์นะครับแล้วก็มีท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะเอาขึ้นมาดูเต็มๆครับนี่แล้วก็ทางธกสฮะนะเพราะว่าปมเนี่ยตอนนี้ก็จะต้องดูที่ธกสนะว่าคุณจุลพันธ์เนี่ยเป็นประธานบอร์ดธกสนะแต่กรรมการคนอื่นๆล่ะว่ายังไงนะเปลวสีเงินบอกว่า10,000ไม่ลื่นคอนะจ๊ะปกติจ้อจนจ๋อลพบุรีตกต้นไม้แต่พอมาถึงเงินแจก10,000ชาวบ้านที่ไม่ต่างแมวถูกเศรษฐาเอาไปย่างทาจมูกต่างรอฟังผลประชุมครม.ตกลงจะเคาะแจกวันไหนปรากฏว่าเศรษฐาผู้ช่วยแจ้วเมื่อวานแถลงแบบล้างก้นไม่ทันเสด็จน้ำก็รีบโกยอ้าวออกจากเวทแล้วเรื่องนี้จบโอเคนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ทางรัฐมนตรีช่วยแจกแจงรายละเอียดกันต่อนะเปลวสีเงินบอกห้วยนะกระดอกกระเดี้ยอะไรของมันวะนะเสียงพึมพำดังไปทั้งทุ่งเพื่อไม่ต้องแงนนะถึงให้คอเคล็ดฟันธงเลยว่าเงินแจก10,000มันจบแล้วนี่เปลวสีเงินบอกเงินแจก10,000มันจบแล้วถ้าแจกได้จริงแจกไปนานแล้วแต่แจกแล้วเจอคุกกล้าซะที่ไหนที่ทำได้คือตดหลอกหมาซื้อเวลาอยู่ไปนานๆเท่านั้นเองเพราะที่มาของเงินก้อน500,000 ล้านเนี่ยมาจาก3ทาง175,000 ล้านมาจากงบปี67นะฮะแล้วก็152,700 ล้านอันนี้คืออยู่ในงบประมาณ68กู้มาแจกนะที่เพิ่มการขาดดุลไปเป็น800,000 กว่าล้านแล้วงบปี68นะซึ่งผ่านครม.ไปแล้วล่าสุดนะก็จะต้องไปสภาผู้แทนราษฎรไปวุฒิสภาต่อหลังจากนี้เป็นการขาดดุลงบประมาณเพิ่มเพื่อเอามาแจกแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเงินกู้หรือว่าเงินยืมหรือว่าเงินให้ธกส.ออกไปก่อนแล้วรัฐบาลจะรับภาระชดเชยให้ทีหลังแล้วแต่จะเรียกแต่เป็นการให้ธกส.ดำเนินการตามมาตรา28นั่นก็คือ172,000 ล้านเหมือนกับให้ธกส.สำรองจ่ายไปก่อนนะฮะนี่ไม่ได้กู้นะไม่ใช่เงินกู้แต่ให้ธกส.จัดหาแล้วดำเนินการไปก่อนตรงเนี้ยเปลวสีเงินบอกว่าธกส.เป็นธนาคารนะมีธนาคารที่ไหนในโลกบอกด้วยว่าตั้งขึ้นมาเพื่อให้ยืมไม่มีดอกเบี้ยไม่มีกำหนดว่าวันเดือนปีไหนจะต้องคืนที่ยืมไปแล้วบ้างมีที่ไหนเป็นแบบนั้นถ้ามีแบบนั้นไม่ใช่ธนาคารน่าจะเป็นมูลนิธิเพื่อสงเคราะห์จุดมากกว่าแต่งั้นก็เถอะนะจุดที่เปลวสีเงินบอกว่าเงินแจกเนี่ยมันจบไปแล้วอยู่ตรงไหนคุณเปลวสีเงินบอกว่าเงินยืมธกส.นี่แหละ172,000 ล้านให้ธกส.แจกเกษตรกร17 ล้านคนอันนี้คือจุดเป็นจุดตายรัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยถามว่าเป็นยังไงตายยังไงเปลวสีเงินบอกว่าง่ายมากเศรษฐาเพื่อไทยแก้ผ้าแทนแจกบนแก้ผ้าแทนแจกแก้บนนั่นน่ะพอได้อยู่เป็นรัฐบาลต่อแต่ถ้าเอาเงินธกส.มาแจกเอาเงินธกส.มาแจกฟ้าทลายโจรอันนั้นน่ะสมุนไพรทีเด็ดแก้ไข้แก้ร้อนในของอภัยภูเบศรแต่ถ้าประชาชนทลายโจรเจอแน่เม็ดเดียวถอนรากถอนโคนรัฐบาลไปเลยนายกรวมทั้งครม.อาจไม่ติดคุกนี่เปลวสีเงินบอกคนติดแน่ๆคือบอร์ดธกส.ที่อนุมัติให้เอาเงิน172,000 ล้านไปทดลองจ่ายไปแจกตามนโยบายสัญญาว่าจะให้ของพรรคเพื่อไทยทักษิณคือคนขี่เสือแต่เศรษฐาเนี่ยขี่คนขี่เสืออีกทีฉลาดเป็นกฎปกติรัฐมนตรีคลังต้องเป็นประธานบอร์ดธกส.นะปกติโดยทั่วไปรัฐมนตรีคลังปัจจุบันคือคุณเศรษฐาแต่ให้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นประธานบอร์ดธกส.แทนนะแล้วคุณประยูนอินทสกุลคุณประยูนอินสกุลฮะท่านปลัดกระทรวงเกษตรเป็นรองประธานบอร์ด
กรรมการคนอื่นๆไปดูในเว็บของธกสเนี่ยคุณชาญวิทย์นะคุณพัทรพรนะคือมีทั้งมาจากคลังมาจากเกษตรนะมาเป็นบอร์ดธกสนะแล้วนี่แหละทีนี้เปลวสีเงินบอกผู้จัดการธกสเป็นเลขานุการคุณชัดชัยศรีวิไลตอนลงมติใครจะต้องลงมติทีนี้ก็คือบอร์ดธกสต้องพิจารณาแล้วใครเป็นเสียงข้างมากเอาเงินธกสไปแจกประจบรัฐบาลเนี่ยอันนี้คือคนที่ต้องแบกรับภาระความเสี่ยงเปลวสีเงินแนะให้ไปอ่านพรบธกสมาตรา9 วงเล็บ 3และท้ายวงเล็บ 4ที่ว่ากฎกระทรวงมีรายละเอียดแล้วฝ่าฝืนมีความผิดเนี่ยมีโทษถึงขั้นติดคุกเปลวสีเงินเลยบอกว่าเพราะอย่างเนี้ยเศรษฐาถึงเอาเก้าอี้คุกผูกโบมอบให้รัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์นั่งแทนไปเอาเงินธกสมาแจกตกเขียวย้อนหน้าย้อนหลังให้เพื่อไทยน่ะเศรษฐาและคนเพื่อไทยอยากได้แต่ผมเชื่อตัวแทนแต่ละคนที่เป็นบอร์ดธกสส่วนใหญ่นะที่ไม่ใช่นักการเมืองไม่มีใครอยากให้ 99% และไม่ให้ด้วยโดยเฉพาะผู้จัดการธกสชัดชัยศรีวิไลนอกจากเก่งปราดเปรียวแล้วยังฉลาดลึกมีอนาคตไกลเขาไม่ต้องการเป็นอย่างข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ที่คาคุกอยู่ทุกวันนี้แน่จะให้รัฐบาลแฮปเอาเงิน172,000 ล้านไปแจกถูกต้องหรือไม่มีกรอบให้บอร์ดยึดในการตัดสินใจตามนี้พรบวินัยการเงินการคลังมาตรา27 28 53ต้องใช้คู่กันไม่ใช่อ้างมาตรา28มาตราเดียวถ้ามันถูกมาตรา28แต่มันไปผิดมาตราอื่นมันก็ผิดอยู่ดีมาตราที่เกี่ยวข้องอีกในพรบเงินตรากฎหมายงบประมาณพรบธนาคารเพื่อการเกษตรหรือธกสมาตรา9 วงเล็บ 3กฎกระทรวงเกษตรธกสมีวัตถุประสงค์ชัดเจนบอร์ดเนี่ยยึดเป็นหลักเอาไว้หมาเห่าได้แต่กัดไม่เข้ามุ่งให้ความช่วยเหลือทางการเงินเพื่อส่งเสริมอาชีพเกษตรหรือการดำเนินการของเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์การเกษตรตลอดจนส่งเสริมให้เกษตรกรกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์การเกษตรสามารถประกอบอาชีพอย่างอื่นที่เกี่ยวเนื่องในการเกษตรเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวเกษตรกรรวมถึงให้บริการรับฝากเงินเช่นเดียวกับธนาคารพาณิชย์นี่คุณเปลวสีเงินโค้ดมาส่งเสริมอาชีพการเกษตรหรือการดำเนินงานของเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์การเกษตรแต่อันนี้คือแจกให้ไปช้อปปิ้งซื้อของซื้อของจากภาคอุตสาหกรรมก็ได้จากร้านเจ้าสัวก็ได้มันไม่เหมือนกับให้ธกสไปทำโครงการให้สินเชื่อแก่กองทุนหมู่บ้านแล้วให้กองทุนหมู่บ้านปล่อยกู้เกษตรกรไปเลี้ยงโคเห็นไหมมันต่างกันนะอันนั้นคือเลี้ยงโคคืออาชีพเกษตรแล้วก็มีภาระที่กองทุนหมู่บ้านต้องใช้คืนธกสนะเพราะมันเป็นการให้สินเชื่อแต่อันนี้คือเอาไปให้แจกนะเปลวสีเงินบอกเนี่ยแค่ดูตรงเนี้ยนะแล้วบอร์ดยึดตั้งนะโมเป็นที่ตั้งเอาไว้แค่นี้โจรกระจอกก็หงายท้องแล้วนะแล้วจริงๆเนี่ยเพิ่มเติมก็คือมติของครม.เนี่ยบอกนะว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยไปถามกฤษฎีกาและให้ทำอย่างถูกกฎหมายอย่างเคร่งครัดถ้าเกิดว่าบอร์ดธกสบอกว่าไปดูแล้วครับทำถูกกฎหมายอย่างเคร่งครัดปรากฏว่าทำไม่ได้ครับนะผลจะเป็นยังไงนะก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันอีกรอบหนึ่งนะเปลวสีเงินนี่ก็เลยเตือนว่าเนี่ยให้ดูให้ชัดเจนนะไม่อย่างนั้นเนี่ยเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางจะตัดเอาเฉพาะวรรคเฉพาะท่อนเฉพาะคำที่สนองตอบตัณหาแล้วอ้างอิงเพื่อล้วงควักเอางบประมาณไปใช้ไขว้เขวเนี่ยไม่ได้เลยเปลวสีเงินตอนท้ายบอกว่าที่มีการอ้างมาตรา28พรบวินัยการเงินนะแล้วก็โยงไปที่มาตรา9 วงเล็บ 3ของพรบธกสตัดเอาเฉพาะวลีว่าหรือเพื่อส่งเสริมให้ชุมชนมีความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจหรือเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อจะได้ล้วงเอา170,000 ล้านไปแจกเนี่ยอย่างนั้นไม่ได้เพราะต้นมาตราเขาบอกกลุ่มเป้าหมายที่จะเอาเงินธกสไปปล่อยสินเชื่อไว้ชัดแล้วก็คือกลุ่มบุคคลผู้ประกอบการกองทุนหมู่บ้านหรือชุมชนรวมทั้งองค์กรที่จัดตั้งขึ้นรูปแบบหนึ่งรูปแบบใดในวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการประกอบอาชีพของเกษตรกรหรือชุมชน
จะไปตัดเอาเฉพาะตอนท้ายว่าเพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจไม่ได้ต้องดูว่าเขาให้กับกลุ่มไหนแล้วให้กับเพื่ออะไรเพื่อประกอบอาชีพการเกษตรไม่ใช่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเลยนะอันนี้เปลวสีเงินยกมาไปตัดตอนเอาเฉพาะตอนท้ายเอามาอ้างเพื่อจะเอา172,000 ล้านของธกส.ไปแจกเกษตรกรตามทะเบียนเฉยเลยมันคนละเรื่องกันแล้วมันผิดมาตรา53พรบวินัยการเงินด้วยเปลวสีเงินบอกมาตรา53ก็คือจะกู้ไปแจกได้เฉพาะกรณีจำเป็นเร่งด่วนมีความต่อเนื่องเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตสรุปแล้วการเลี่ยงให้ธกส.เอาเงินไปแจกเกษตรกรโดยอ้างมาตรา9 วงเล็บ 3มันจำเป็นเร่งด่วนตรงไหนเป็นปัญหาวิกฤตตรงไหนเพราะฉะนั้นจึงฟันลิ้นรัวฟันรั้วฟันหัวหมาแบะนี่สำนวนเปลวสีเงินนะจึงฟันรั้วฟันหัวหมาแบะคือฟันธงเลยว่ากรณีนี้นอกจากงบประมาณไปแจกเนี่ยนะนัวเลียเอาจากงบประมาณไปแจกพอยื้อได้นะคือเอาจากส่วนงบประมาณปี67ปี68เนี่ยพอยื้อไปได้แต่ส่วนที่จะเอาจากธกส.เนี่ยนะถ้าบอร์ดเขาให้รัฐบาลก็สะดวกไปเศรษฐาไม่ติดคุกแต่บอร์ดที่อนุมัติติดคุกแทนนะในส่วนของเงินจากธกส.นะที่เศรษฐาอู้อี้เหมือนผีอำให้ครม.หรือคลังส่งเรื่องให้กฤษฎีกาพิจารณาแง่กฎหมายว่าทำได้ทำไม่ได้เนี่ยอาการมันชัดเริ่มเตะลูกออกเอาออกจากตัวเองไม่เอาดีกว่านี่มันคุกนี่ว่าจะต้องไปหลอกชาวบ้านเรื่องส่งกฤษฎีกาทำไมในเมื่อประชุมครม.ทุกนัดกฤษฎีกาก็ต้องร่วมประชุมอยู่แล้วถ้าจริงใจแน่จริงถามกฤษฎีกาให้เขาตอบในครม.เลยถามปุ๊บรู้ปั๊บเปลวสีเงินถามว่าแล้วทำไมไม่ถามล้มจอเลิกโครงการแจกแล้วบอกชาวบ้านเขาไปตั้งหน้าตั้งตาไปเข็นกฎหมายคาสิโนดีกว่าแก๊กเดียวกี่หมื่นล้านง่ายกว่าเชื่อผมเตอะเปลวสีเงินคนปลายซอยกล่าว10,000ไม่ลื่นคอนะจ๊ะมุมของคุณเปลวสีเงินเนี่ยมองด้านความชอบด้วยกฎหมายด้านเดียวว่า1เอามาจากงบประมาณปี67เอามาจากงบประมาณปี68ในแง่ของกฎหมายเนี่ยพอถูถ่ายไปได้หมดไม่มีปัญหาแต่ส่วนที่จะเอาจากธกส170,000 ล้านเนี่ยอันนี้แหละคือจุดตายอุปสรรคเยอะเหลือเกินแล้วเมื่อมันเป็นจุดตายคำถามก็คือว่าเป็นส่วนสำคัญนะ170,000เป็นเงินก้อนสำคัญนะแล้วทำไมไม่ถามกฤษฎีกาในครม.เลยหรือเกรงว่ามันจะเป็นหลักฐานมัดว่าถ้ากฤษฎีกาตอบในครม.ว่าทำไม่ได้มีปัญหาแล้วครม.ยังอนุมัติให้ไปทำครม.ทั้งคณะร่วมกันรับผิดชอบนะเหมือนกับเอาเชือกเนี่ยมาแขวนคอนะเพราะรู้หรือควรรู้แล้วยังดึงดันอนุมัติให้ทำต่อแล้วเมื่อวานตอนที่แถลงข่าวร่วมกันตรงนี้ภาพตรงนี้สีหน้าแต่ละท่านนี้ก็ไม่ค่อยสู้ดีนะถ้าสังเกตแต่ละท่านนะแต่คือข้อความที่ใช้คุณใหญ่สังเกตนะข้อความที่ใช้คือนายกใช้วิธีอ่านเลยไงที่เราตั้งข้อสังเกตเมื่อคืนเนี่ยในรายการข่าวเป็นข่าวนายกใช้วิธีอ่านเลยอ่านอย่างรัดกุมเลยว่ามติครม.รับทราบการประมวลข้อมูลมาและเห็นชอบอะไรเห็นชอบในหลักการแนวทางการดำเนินงานและมอบหมายให้หน่วยปฏิบัติคือกระทรวงการคลังถ้าข้องใจเรื่องกฎหมายให้ไปถามกฤษฎีกาความหมายคือคุณไปถามกฤษฎีกาเองนะไปถามเองว่าทำได้หรือทำไม่ได้แล้วให้ยึดถือตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดครม.บอกว่าอย่างนั้นเสร็จสับคือกำลังบอกว่าพวกเองไปถามกฤษฎีกานะแล้วต้องทำให้มันถูกต้องนะอย่าผิดกฎหมายนะบอกแล้วนะครม.ไม่เกี่ยวนะถ้าผิดกฎหมายเพราะครม.บอกแล้วว่าอย่าทำผิดกฎหมายให้ทำอย่างเคร่งครัดตามกฎหมายแต่ให้หน่วยงานปฏิบัติเป็นคนไปถามเพราะฉะนั้นประเด็นนี้จริงๆเนี่ยมันควรจะต้องเอาเข้าครม.แล้วให้ตอบในครม.หรือให้เอาเอกสารที่กฤษฎีกาตอบมาบอกในครม.เลยแล้วถ้าบอกว่าทำได้ก็สบายใจทุกฝ่ายถ้าบอกว่าทำไม่ได้คราวนี้ก็ดึงดันต่อไม่ได้แล้วไงมันก็จะจบไงเพราะครม.ผมเชื่อว่าพรรคร่วมไม่เอาด้วยถ้ากฤษฎีกาบอกว่าทำไม่ได้แล้วก็ต้องหยุดแต่วิธีการแบบนี้คือ
เห็นชอบในหลักการ แล้วให้หน่วยงานไปถามกฤษฎีกาหน่วยงานไปถามกฤษฎีกาหลังจากนี้ แล้วหน่วยงานถ้าเกิดกฤษฎีกาตอบมาว่ายังไง เกิดตอบว่าไม่ได้ หน่วยงานก็ต้องรายงานครม.ครม.ค่อยมารู้ทีหลังอ๋อทำไม่ได้เหรอก็ยื้อเวลาไปได้อีกหลายเดือนอันนี้ความเห็นผมนะที่คุณเปลวสีเงินเนี่ยฟันธงเลยว่าไม่ได้นี่นะอันนั้นคุณเปลวสีเงินฟันธงผมยังไม่ฟันธงถึงขนาดนั้นเพราะมันจะมีคนที่กล้าขับเคลื่อนนโยบายเพราะว่ามั่นใจว่ามันไม่ผิดกฎหมายหนึ่งหรือสองเนื่องจากว่าตำแหน่งมันค้ำคออยู่ไงเหมือนสมัยคุณบุญทรงไงสมัยกระทรวงพาณิชย์ที่ดึงดันเดินหน้าเข้า G2G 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 เก๊ก็มีคนยอมตายถวายชีวิตไงแล้วครั้งนี้เปลี่ยนจากกระทรวงพาณิชย์มาเป็นกระทรวงคลังจะมีคนเป็นผู้เสี่ยงตายเดินหน้าหรือไม่แล้วคุ้มไหมนะคำว่าคุ้มเนี่ยแล้วแต่จะนิยามทีเนี้ยแต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยคำว่าคุ้มคือต้องเทียบกับเงิน500,000 ล้านนะต้องเทียบกับเงิน500,000 ล้านแต่สำหรับคนที่เดินพลีชีพเรื่องนี้นะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเรื่องนี้แน่นอนเขาก็คือเสี่ยงกับเรื่องคุกเรื่องตารางเพราะฉะนั้นรอดูว่าจะยังมีการเดินหน้ากันต่อไปถึงเมื่อไหร่จะยื้อไปถึงเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยครม.เห็นชอบในหลักการซึ่งมันต้องเห็นชอบอยู่แล้วเพราะเป็นนโยบายรัฐบาลไงแต่ให้หน่วยงานไปถามแล้วเมื่อไหร่ถามผลออกมาค่อยมารายงานครม.ค่อยอ๋อทีหลังว่าถ้ากฤษฎีกาตอบว่าได้ยิ่งเดินหน้าได้เลยทีนี้นะแต่ถ้าไม่ได้ครม.จะว่ายังไงใช่ไหมเพราะที่เห็นชอบในหลักการคืออะไรฮะคือรายละเอียดเหล่านี้โครงการเติมเงินหมื่นผ่านดิจิตอลวอลเล็ตกรอบหลักการเป็นอย่างไรก็คือตามกราฟิกนี้นี่คือกราฟิกของไทยคู่ฟ้านะก็คือตามรายละเอียดนะที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้นั่นก็คือเหตุผลความจำเป็นเป็นยังไงเห็นไหมฮะก็เลยจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนี่เห็นชอบกลุ่มเป้าหมายเป็นยังไงนะเป็นประชาชนในทะเบียนบ้านนะแล้วก็ใช้จ่ายในภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านนะที่คุณใหญ่ถามนะอายุ16ขึ้นนะไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน840,000ต่อปีนะนี่เงื่อนไขการใช้จ่ายในอำเภอสำหรับประชาชนที่ไปซื้อของร้านค้าแต่สำหรับร้านค้าที่ไปซื้อจากร้านค้าด้วยกันใช้ได้ทุกพื้นที่และร้านค้าทุกขนาดแต่ต้องเป็นการซื้อขายแบบพบหน้ากันก็คือไปที่ร้านค้านะฮะคุณสมบัติของร้านที่สามารถถอนเงินสดได้อยู่ในระบบภาษีเห็นไหมฮะแล้วก็ถัดไประยะเวลาการดำเนินโครงการนะเริ่มใช้จ่ายไตรมาส4ปี67แหล่งเงิน3ส่วนนะแล้วการจัดทำระบบให้ไปทำแอปขึ้นมาใหม่นะซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการซึ่งทั้งหมดนี้คือการเห็นชอบในกรอบแนวทางนี้ที่ครม.หน้ากระดานเรียงหนึ่งเมื่อวานนี้แถลงเนี่ยเห็นชอบในกรอบแนวทางนี้แต่ประเด็นว่าธกส.อนุมัติให้เอาเงินของธกส.หรือไปกู้เงินจากแหล่งอื่นมาทำโครงการนี้อันนั้นเนี่ยรัฐมนตรีคลังแล้วก็ซึ่งเป็นประธานบอร์ดกธกส.ด้วยรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยท่านต้องไปว่ากันเอาเองแล้วถ้าสงสัยก็ต้องถามกฤษฎีกาซึ่งเมื่อวานนี้ท่านบอกว่าท่านถามกฤษฎีกาไปแล้วรออีกไม่นานคงจะมีคำตอบนะนี่ก็คือเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตเติมเงินหมื่นนะเข้าดิจิตอลวอลเล็ตดูแล้วเนี่ยก็ยืดเยื้อมายาวนานแล้วคงจะยืดเยื้อต่อไปนะไตรมาสแรกผ่านไปยังไม่มีเงินที่มาอัดเข้าระบบไตรมาส2ยังดีที่มีเทศกาลสงกรานต์มาช่วยแล้วหลังจากสงกรานต์กว่าจะมีเงินหมื่นเติมเข้ามาเนี่ยเศรษฐกิจฐานรากนี่จะเป็นยังไงตรงนี้สิ่งที่รัฐบาลต้องเร่งแล้วที่พยายามที่จะไปลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยผู้ที่มีหนี้อันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ดีมากครับแล้วรัฐบาลควรจะเร่งทำแล้วประชาชนและสังคมควรสนับสนุนให้ทำให้สำเร็จเพราะมันจะมีเงินสดเหลือในกระเป๋าเป็นแคชวอลเล็ตเอามาจับจ่ายใช้สอยได้เพราะชาวบ้านบางส่วนเนี่ยเดือดร้อนจริงๆในขณะนี้แล้วยังไม่ต้องพูดถึงพ่อค้าแม่ขายคนใหญ่ในตลาดในระดับตลาดลองไปเดินสิเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนมาซื้อของเนี่ยน้อยกว่าเดิมเพราะคนมาซื้อของบางส่วนเก็บเงินไว้ไงแล้วก็บางส่วนก็เอาไปใช้หนี้ไงซื้อเท่าที่จำเป็นแล้วดันมาเจอข้าวของราคาแพงขึ้นอีกทีนี้นะตรงนี้รัฐบาลต้องเร่งมีมาตรการออกมาอย่าไปรอถึงไตรมาส4เลยครับ
เร่งทำอะไรเรื่องพวกนี้เลยนะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ